ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสรัชนันท์ อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 9 จังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ขอนำเดือดร้อนของพี่น้องจังหวัดขอนแก่นทั้ง3เรื่องผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานรับผิดชอบดังนี้ค่ะเรื่องแรกฝากไปถึงกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะเรื่องการขอสัญญาณไฟจราจรบริเวณ3แยกจากเส้นโยธาธิการ2046เข้าถนนเส้นหลักทางหลวง2440ตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะเนื่องจากบริเวณนี้มีโรงงานเสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะมีพนักงานโรงงานหลายพันคนค่ะรวมถึงร้านค้าตลาดรอบๆค่ะทำให้การสัญจรบริเวณ3แยกนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งเพราะไม่มีสัญญาณไฟค่ะและถนนเส้นนี้ก็อยู่ตรงทางโค้งพอดีทำให้วิสัยของคนใช้รถใช้ถนนค่ะเป็นไปได้ด้วยความลำบากจึงขอหน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งจัดสรรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ค่ะเรื่องที่2ค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากนายสายันงวงช้างนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่เรื่องการขอขยายถนนทางหลวง2199สายชนบทกุดลูช่วงกม16-350ถึงกม17ค่ะตำบลแวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งเพื่ออำนวยความสะดวกการสัญจรของประชาชนในพื้นที่จึงขอความกรุณากรมทางหลวงมาณที่นี้ด้วยค่ะเรื่องที่3ปัญหาชำรุดแตกพังของถนนรอบบึงละหารนาตำบลละหารนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะที่เป็นปัญหาซ้ำซากดิฉันเคยร้องเรียนไปแล้วก็ได้รับการซ่อมแซมค่ะแต่ในลักษณะพอไปทีถนนแตกก็เอายางมาหยอดผ่านไป 3-4 เดือนเท่านั้นถนนก็พังเช่นเดิมปัญหาก็สืบเนื่องมาจากการก่อสร้างที่มีปัญหามาตั้งแต่ต้นค่ะจึงอยากฝากความไปถึงกรมชลประทานกระทรวงเกษตรให้เร่งหาแนวทางแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมค่ะอีกอย่างหนึ่งคือฝากไปถึงการตรวจรับงานนะคะที่หละหลวมจากผู้รับเหมาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ